เขากินครับไปจับรวมข้างในครับผมพริกรสจัดโอ้โหพริกคนละพริกมันไม่ใช่พริกเหนียวมันมีพริกเหนียวไปหาลงไปเราเอาเสื้อมันแห้งไปแล้วมาครับผมจับเลยแสบครับมีเครื่องในหมูแล้วก็มีหมูเด้งหมูสับไข่ร้านนี้ที่เด็ดเลยครับแสบเลยเครื่องอันนั่นแหละน้ำซุปรสเด็ดดีหอมน้ำซุปใช้เท้าเอาปะนี่กินได้ครับพอดีแซ่บครับร้านนี้บอกเลยที่เด็ดเดือดหมูโต๊ะไทยก็ใช้มันอันลูกน้องเด็กชอบไปใช้ลูกน้องกินแล้วมันนึกพอกันเลยเว้ยพอกินครับ
เหงื่อแตกสุดยอดเหงื่อเกียงเลยโอ้กระจับเครื่องในรวมนี่แสบครับผมสุดยอดเลยพี่น้องเลยครับสำหรับมื้อนี้ไว้จำนี้นะครับเนาะหักเลยสารบันของครับเดี๋ยวไว้จำนี้ครับสวัสดีครับ